เมื่อผู้วิจัยได้เลือกปัญหาการวิจัยที่เข้าข่ายลักษณะปัญหาการวิจัยที่ดีแล้วสิ่งสำคัญประการแรกของการวิจัยคือการกำหนดคำถามการวิจัยหรือ research questions คำถามการวิจัยคือข้อความที่เป็นประโยคคำถามซึ่งแสดงให้เห็นถึงสิ่งที่ผู้วิจัยต้องการค้นหาคำตอบทั้งนี้คำถามการวิจัยควรเป็นคำถามที่ยังไม่มีคำตอบหรือไม่สามารถหาคำตอบได้จากตำราหรือความรู้เดิมที่มีอยู่ก่อนแล้วคำถามของการวิจัยเป็นสิ่งสำคัญที่ผู้วิจัยจะต้องกำหนดขึ้นและนิยามปัญหานั้นอย่างชัดเจนเพราะปัญหาวิจัยที่ชัดเจนจะช่วยให้ผู้วิจัยกำหนดวัตถุประสงค์ตั้งสมมติฐานให้นิยามตัวแปรที่สำคัญตลอดจนการวัดตัวแปรเหล่านั้นได้ถ้าผู้วิจัยตั้งคำถามที่ไม่ชัดเจนจะสะท้อนให้เห็นว่าแม้แต่ตัวผู้วิจัยเองก็ยังไม่แน่ใจว่าจะศึกษาอะไรทำให้การวางแผนในขั้นต่อไปของการวิจัยเกิดความสับสนได้คำถามของการวิจัยจะต้องเหมาะสมหรือสัมพันธ์กับเรื่องที่จะศึกษาโดยควรมีคำถามที่สำคัญที่สุดซึ่งผู้วิจัยต้องการค้นหาคำตอบมากที่สุดเพียงคำถามเดียวเรียกว่าคำถามหลักหรือ primary research question ซึ่งอาจกำหนดให้มีคำถามรองหรือ secondary research question อีกจำนวนหนึ่งก็ได้ซึ่งคำถามรองนี้เป็นคำถามที่เกี่ยวข้องนำไปใช้ในการตอบคำถามหลักที่เราต้องการคำตอบได้มีนักวิชาการแนะแนวทางในการเขียนคำถามการวิจัยในรูปคำถามซึ่งสามารถเขียนได้3ลักษณะคือ 1. ประเด็นคำถามเชิงพรรณนาได้แก่การกำหนดหัวข้อปัญหาวิจัยในรูปคำถามที่ว่าอะไรคืออะไรเป็นหรือ what is การตอบคำถามดังกล่าวแสดงเป็นนัยยะว่านักวิจัยจะต้องอาศัยการวิจัยเชิงสำรวจเช่นอะไรคือพฤติกรรมแปลกแยกของนิสิตนักศึกษาที่มีความเบี่ยงเบนทางพฤติกรรมอะไรคือพฤติกรรมการบริหารของผู้บริหารโรงเรียนดีเด่นและไม่ดีเด่น 2. ประเด็นคำถามเชิงความสัมพันธ์ได้แก่การกำหนดหัวข้อปัญหาการวิจัยในรูปของคำถามที่มุ่งหาคำตอบว่าตัวแปร x มีความสัมพันธ์กับตัวแปร y หรือไม่หรือตัวแปร x พยากรณ์ตัวแปร y ได้หรือไม่การสืบหาคำตอบของคำถามทั้ง2ประเด็นนี้แสดงเป็นนัยยะว่านักวิจัยต้องออกแบบการวิจัยเป็นประเภทการศึกษาสหสัมพันธ์หรือ correlation design เช่นอัตมโนทัศน์ของนักเรียนมีความสัมพันธ์กับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนหรือไม่เพศผลการเรียนเดิมเกรดเฉลี่ยในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานความเอาใจใส่ต่อการศึกษาเล่าเรียนทำนายความสำเร็จในการศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีได้อย่างแม่นตรงหรือไม่ 3. ประเด็นคำถามเชิงเปรียบเทียบได้แก่การกำหนดหัวข้อปัญหาวิจัยในรูปของคำถามที่มุ่งเน้นการเปรียบเทียบพฤติกรรมหรือปรากฏการณ์ที่สนใจระหว่างกลุ่มควบคุมที่มีการดำเนินการตามสภาวะปกติและกลุ่มทดลองที่จัดกระทำทางทดลองขึ้นกล่าวอีกอย่างคือรูปแบบของคำถามประเภทนี้มุ่งหาคำตอบว่ามีความแตกต่างกันระหว่างกลุ่มตัวอย่างหรือวิธีการที่นักวิจัยดำเนินการขึ้นหรือไม่คำถามประเภทนี้ต้องอาศัยแบบการวิจัยเชิงทดลองหรือการศึกษาย้อนรอยหาสาเหตุมาใช้ในการสืบหาคำตอบเช่นผู้บริหารโรงเรียนดีเด่นและไม่ดีเด่นมีพฤติกรรมการบริหารงานด้านภาวะผู้นำการเปลี่ยนแปลงการจัดการการตัดสินใจและการติดต่อสื่อสารแตกต่างกันหรือไม่เมื่อผู้วิจัยได้คำถามการวิจัยแล้วก็จะนำมากำหนดวัตถุประสงค์การวิจัยหรือ research objective ซึ่งเกิดขึ้นภายหลังจากสามารถกำหนดคำถามการวิจัยได้โดยผ่านกระบวนการคิดวิเคราะห์นักวิจัยมักจะคิดทบทวนเพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาโดยอาศัยความรู้ทฤษฎีและประสบการณ์ที่ผ่านมารวมทั้งการสังเกตปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นหรือปรากฏการณ์ที่ใกล้เคียงด้วยเพื่อให้เกิดความแน่ใจในเรื่องที่ต้องการศึกษา
ในที่สุดนักวิจัยก็จะสามารถเปลี่ยนจากประเด็นคำถามไปเป็นวัตถุประสงค์การวิจัยได้ทั้งนี้การกำหนดวัตถุประสงค์การวิจัยเป็นการบอกเจตจำนงของผู้วิจัยว่าต้องการดำเนินการอย่างไรต่อจากนั้นอาจกำหนดสมมติฐานซึ่งก็คือข้อความเชิงคาดคะเนที่แสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่างปรากฏการณ์ของตัวแปรตั้งแต่2ตัวแปรขึ้นไปแล้วเราจะมาเรียนในตอนต่อไปถึงเรื่องการเขียนคำถามและวัตถุประสงค์การวิจัยว่าการเขียนที่ถูกต้องมีหลักการเขียนอย่างไร